หากท่านมีวินัยในชีวิตเหตุผลอะไรที่ท่านจะไม่ประสบความสำเร็จจริงไหมครับ Self Discipline The Secret of Life Mastery คอร์สเรียนที่จะทำให้ท่านได้ยกระดับวินัยของตัวเองสำหรับคลาสเรียนนี้ครับท่านจะได้ตั้งเป้าหมายจากค่านิยมของท่านจริงๆและที่สำคัญท่านจะได้ค้นพบคอมมูนิตี้ที่จะเป็นเพื่อนร่วมทางในการประสบความสำเร็จสอบถามและลงทะเบียนได้ที่ Line @The Library หรือคลิกที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยครับและไว้เรามาเรียนรู้ด้วยกันครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระหากผมต้องแนะนำเรื่องของจิตวิทยามนุษย์หรือหากคุณผู้ฟังอยากจะเป็นคนที่เก่งคนรู้เท่าทันคนและมีศิลปะในการรับมือทางจิตวิทยานี่คือสิ่งที่เราจะเรียนรู้กันครับเริ่มครับนี่คือส่วนจาก Premium Content ที่เราจะเอามาถ่ายทอดในระดับหนึ่งนะครับเรื่องของ The Secret of Human Nature หากเราต้องการจะรู้เรื่องของคนจะมีอยู่4 Framework ที่ถ้าทุกท่านเข้าใจนะครับท่านจะไม่กลัวเรื่องของคนอีกเลยไม่ว่าจะเป็น introvert หรือ extrovert นะครับถ้าท่านเข้าใจรูปภาพดังต่อไปนี้ท่านจะไม่กลัวใครเลยผมจะมีรูปภาพมาให้ทุกท่านดูด้วยนะครับเพราะว่าจะมีเฟรมเวิร์กที่สำคัญเพื่อที่เราจะได้เข้าใจง่ายขึ้นในวงกลมวงแรกครับก็คือว่าด้วยเรื่องของความไร้เหตุผลและอคติของมนุษย์หากต้องการเข้าใจจิตวิทยามนุษย์เราต้องรู้สิ่งนี้ก่อนครับว่ามนุษย์ไม่ได้มีเหตุผลขนาดนั้นครับนี่คือวงกลมวงแรกวงกลมวงที่2ว่าด้วยเรื่องของด้านมืดของมนุษย์หากเรารู้ว่ามนุษย์มีทั้งด้านดีและในขณะเดียวกันก็มีทั้งด้านไม่ดีถ้าเราสามารถเข้าใจ2ด้านนี้ได้ไม่ได้มองไปทางใดทางหนึ่งมากเกินไปคุณผู้ฟังจะใช้ชีวิตง่ายขึ้นครับเราจะไม่คาดหวังให้คนนั้นคนนี้ทำในสิ่งที่เราต้องการเพราะเรารู้ว่าบางครั้งคนก็เข้าใจยากและคนคนนั้นบางทีก็เป็นตัวเราเองวงกลมวงที่3หากเรารู้เรื่องของธรรมชาติมนุษย์รู้ถึงอคติและขณะเดียวกันก็รู้ว่าบางครั้งอาจจะมีด้านมืดที่เราได้เห็นทำอย่างไรล่ะเราถึงจะรับมือกับมนุษย์ได้อย่างมีประสิทธิผลและวงกลมสุดท้ายครับหากเรารู้ว่าทุกคนล้วนมีกำแพงอีโก้จะมีหนทางไหนบ้างที่จะก้าวข้ามผ่านกำแพงนั้นหากท่านก้าวข้ามผ่านกำแพงนี้ไปได้ท่านจะกลายเป็นผู้นำคนโดยอัตโนมัติครับเรามาเริ่มที่วงกลมวงแรกกันวงกลมวงแรกครับบางครั้งมนุษย์ก็ไม่ได้มีเหตุผลถึงแม้ว่าเราจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชื่อโฮโมเซเปียนส์ก็ตามโฮโมเซเปียนส์ก็คือสิ่งมีชีวิตผู้ชาญฉลาดนะครับการที่เราจะเข้าใจสิ่งนี้ได้เราจะต้องย้อนกลับมาเรื่องของพื้นฐานทางพันธุกรรมสมองของมนุษย์ครับมีอยู่2โหมดหลักๆโหมดแรกคือโหมดเกเตอร์ครับพูดตามผมได้เลยครับโหมดเกเตอร์คือโหมดจระเข้ครับอันนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก The Super Influencing โหมดเกเตอร์หรือโหมดจระเข้คุณผู้ฟังลองนึกถึงจระเข้ในฟาร์มหรือจะในแม่น้ำก็ได้ครับวันๆครับจระเข้เหล่านั้นก็จะกินนอนล่าเหยื่อแล้วก็ลอยไปลอยมาใช้ชีวิตตามสัญชาตญาณซึ่งแน่นอนครับธรรมชาติของสัตว์จำพวกสัตว์ทั่วไปก็แค่ใช้ชีวิตแล้วก็ดำรงเผ่าพันธุ์เพราะสมองของเขาถูกสร้างมาให้ใช้กับโหมดเกเตอร์อย่างเดียวในขณะที่มีสิ่งมีชีวิตหนึ่งครับที่มีสมองโหมดที่2และสิ่งมีชีวิตนั้นก็คือมนุษย์เรายังไม่พูดถึงเรื่อง AI นะครับอันนี้ค่อยว่ากันซึ่งความคิดโหมดที่2ครับมีชื่อว่า The Lawyer หรือนักกฎหมายผู้วิเคราะห์ตัดสินความได้เปรียบเสียเปรียบความสมดุลและความไม่สมดุลนี่คือโหมด Lawyer โหมด Lawyer ครับเปรียบเสมือน System 2ในหนังสือของศาสตราจารย์ Daniel Kahneman ครับเพียงแค่ว่าเราอธิบายเป็นจระเข้กับผู้พิพากษาเราจะเห็นภาพมากขึ้นสมองของมนุษย์มีอยู่2โหมดเกเตอร์ครับ The Gator หรือโหมดจระเข้นั้นเป็นโหมดที่มนุษย์ถูกใช้ไปมากที่สุดครับเพราะโหมดเกเตอร์คือโหมดที่สมองชอบ
ใช้พลังงานน้อยไม่ต้องคิดอะไรเยอะทำตามความรู้สึกแต่ปัญหาเลยก็คือหากเราใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่กับโหมดเจ้าจระเข้หรือโหมดเดอะเกเตอร์ชีวิตเราจะไม่ไปไหนเลยครับเราจะพบกับความทุกข์ในการวิวัฒนาการถดถอยด้วยแต่ในขณะเดียวกันโหมด The Lawyer หรือโหมดที่2เป็นโหมดที่คิดวิเคราะห์หาความได้เปรียบเสียเปรียบคาดการณ์ถึงผลลัพธ์เป็นโหมดที่สำคัญมากที่ทำให้มนุษย์วิวัฒนาการมาจนถึงจุดนี้แต่ส่วนที่เป็นประเด็นสำคัญก็คือหากมนุษย์มีแต่โหมด The Lawyer การจะออกจากบ้าน1 ครั้งเราอาจจะต้องใช้เวลาเป็นวันกว่าจะเดินไปถึงหน้าปากซอยเพราะเราจะสังเกตหินทุกก้อนสังเกตเส้นถนนทุกเส้นสังเกตบ้านเรือนทุกหลังรวมไปถึงเราจะสังเกตรายละเอียดตัวเราเองทุกเม็ดเลยถ้าเราใช้แต่โหมด The Lawyer ดังนั้นธรรมชาติของมนุษย์ครับจึงสร้างสมอง2 ส่วนนี้มาเพื่อที่จะให้ถ่วงดุลอำนาจซึ่งกันและกันหากใช้ The Gator มากเกินก็จะเกิดปัญหาเพราะตัดสินใจด้วยความหุนหันพลันแล่นตัดสินใจในสิ่งที่อาจจะส่งผลร้ายในภายหลังเช่นการกินอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพก็เป็นการปล่อยให้โหมด The Gator ทำงานมากเกินไปครับถ้าเราเป็นคนที่ไม่ดูแลอาหารเลยนะครับแต่ในขณะเดียวกันเมื่อโหมด The Lawyer มาทำงานปุ๊บ The Lawyer ก็จะไปสั่ง The Gator ว่าเฮ้ยอาหารเนี่ยมันอร่อยก็จริงแต่ถ้าเรากินตอนนี้เลยมันไม่ดีต่อสุขภาพระยะยาวเจ้านายของเราอาจจะได้เข้าโรงพยาบาลทีนี้ครับ The Gator ก็เลยตกใจเพราะ The Lawyer มาบอกถ้า The Lawyer มีอำนาจมากพอนะครับ The Gator ก็จะเชื่อฟังแต่ถ้าสมอง The Lawyer ของเราไม่ค่อยถูกฝึกไม่ค่อยถูกใช้สมองส่วน The Lawyer ก็จะเป็นเหมือนพูดออกไปก็เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาเจ้าจระเข้ตัวนี้ The Gator นั่นเองนี่คือส่วนที่สำคัญครับหากเราเป็นมนุษย์ไม่ว่ายังไงแล้วส่วนใหญ่เราก็จะใช้โหมด The Gator เป็นหลักเพียงแค่ว่าถ้าเรารู้ตัวครับว่าตอนนี้เราควรจะใช้โหมด The Lawyer เราจะเจอผลลัพธ์ที่ทำให้เราเสียใจน้อยลงมหาศาลครับเพราะเราจะเป็นคนมีเหตุผลมากขึ้นนั่นเองนี่คือทฤษฎีที่1ของกระบวนการคิดครับ The Gator และ The Lawyer ทีนี้เรามาดูข้อที่2เหตุผลที่เราต้องพูดถึง The Gator และ The Lawyer ก่อนก็เพราะโครงสร้างของสมองถูกแบ่งออกมาเป็น3 ส่วนและหากเรามาดูถึงกระบวนการทำงานนั้นจะอธิบายได้เลยว่าทำไมมนุษย์มีการคิดเชิงสัญชาตญาณและเชิงเหตุผลสมองของมนุษย์ครับแบ่งออกเป็นได้3 ส่วนแรกก็คือ Reptilian เน้นการเอาชีวิตรอดส่วนสมองส่วนที่2คือ Limbic เน้นในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกในขณะที่โหมดที่3คือ Neocortex เป็นสมองส่วนที่เพิ่งเกิดมาใหม่เป็นน้องใหม่ครับคิดในเรื่องของเหตุผลคิดคำนวณยกตัวอย่างเช่นคุณผู้ฟังครับ10 บวก 17ได้เท่าไหร่ครับอาจจะยังง่ายใช่ไหมครับ93 บวก 972ได้เท่าไหร่ครับเริ่ม The Lawyer เริ่มมาทำงานแล้วเห็นไหมครับในขณะที่ตอนแรกคำถามง่าย The Gator ก็อาจจะตอบโพล่งมาเลยเมื่อกี้ช้อยแรกผมน่าจะถาม10 บวก 17ใช่ไหมครับก็27 The Gator ยังทำงานได้แต่พอโจทย์มันยากมากกว่านั้นและถ้าเรามีสติมากพอเราก็คงไม่ให้เจ้าตัว The Gator มาคำนวณในเรื่องของการบวกตัวเลข900กว่าเพราะ The Lawyer ควรจะมาทำงานตรงนี้เราเหมือนจะเข้าใจครับแต่ลองคิดดูนะครับบางช่วงเวลามนุษย์เครียดมนุษย์เหนื่อยมนุษย์กลัว The Gator จะมาครอบงำ The Lawyer ได้ง่ายมากครับเพราะดูแผนภาพของสมองครับ Reptilian กับ Limbic คือส่วนของ The Gator ครับในขณะที่ The Lawyer Mode นั้นคือส่วนของ Neocortex Neocortex เพิ่งเกิดมาครับยังไม่ได้แข็งแรงยังไม่ได้มีความเก๋าในการไปบงการ Reptilian กับ Limbic แบบ 100% ในขณะที่ Reptilian กับ Limbic เป็นพี่ใหญ่แถมมีตั้ง2 ส่วนก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับที่ว่าทำไมมนุษย์บางครั้งหรือหลายครั้งก็ตัดสินใจในเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผลอย่างกรณีศึกษาหนึ่งก็คือผู้พิพากษาครับอันนี้เป็นงานวิจัยที่น่าสนใจมากหากคุณผู้ฟังสมมุตินะครับเป็นนักโทษถ้าเลือกได้นะครับท่านควรจะเข้าไปในศาลเพื่อตัดสินคดีความในช่วงเช้า
หลังจากที่ผู้พิพากษาทานอาหารเช้าได้ยิ่งดีครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะส่วนใหญ่แล้วผู้พิพากษาหากเขาทำงานช่วงเวลาราชการในช่วงเช้าสมองเขาจะปลอดโปร่งเขาจะมีความเมตตาเขาจะมีเหตุผลมากๆเลยแต่ถ้าเป็นในช่วงบ่ายกินอิ่มๆเจอคดีความเครียดๆมาตอนเช้าเขาเริ่มเก็บความเครียดสะสมเขาเริ่มเอา The Gator Mode มาใช้ในการตัดสินลูกความและมันก็จะมีความเป็นไปได้ครับหากคุณผู้ฟังไปรับการตัดสินในช่วงบ่ายผลลัพธ์มักจะแย่กว่าในช่วงเช้าครับนี่คือกรณีศึกษาที่1และกรณีศึกษาที่เราพบเห็นได้ทั่วไปเลยครับอันนี้ในชีวิตประจำวันของเราผมเชื่อว่าเราเจอกันบ่อยมากหากคุณผู้ฟังเป็นคนทำงานในช่วงเวลาปกตินะครับ9 to 5ในช่วง5โมงหรือ6โมงเย็นหลังกลับมาจากที่ทำงานแล้วมาถึงบ้านท่านจะหงุดหงิดง่ายเป็นพิเศษจริงไม่จริงครับและถ้าเรามีครอบครัวนะครับเราก็มักจะทะเลาะกันในช่วงเวลานั้นนั่นแหละเพราะ The Gator เข้ามาครอบงำ The Lawyer เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราเจองานมาทั้งวันเราเครียดเราเหนื่อยเราล้าแล้วกลับมาบ้านเห็นบ้านรกนิดหน่อยก็หงุดหงิดเห็นคู่สามีภรรยาทำอะไรไม่พอใจก็โกรธง่ายหรือลูกทำอะไรไม่พอใจก็โกรธนั่นแหละครับคือสิ่งที่ต้องระวังจบครับในเรื่องของ The Gator และ The Lawyer อันนี้เราพูดถึงโครงสร้างสมองหากเรารู้แล้วว่าไหนๆมนุษย์ก็ใช้สัญชาตญาณมากกว่าเหตุผลแล้วมันมีอะไรบ้างล่ะที่มันเป็นอคติที่เราจะต้องระวังนี่ก็คือส่วนที่2ครับ Danger Cognitive Bias ตามรูปที่ทุกท่านเห็นครับเพราะว่ามนุษย์ใช้ The Gator มากกว่า The Lawyer หรือใช้สัญชาตญาณมากกว่าเหตุผลมันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าเรามีอคติมากกว่า150ตัวที่ให้ต้องเฝ้าระวังแต่ถ้าพูดถึงอคติตัวสำคัญจริงๆและมักจะเกิดขึ้นกับคนส่วนใหญ่ผมเชื่อว่า1ใน5ข้อนี้เกิดกับเราบ่อยด้วยเพราะเราเป็นมนุษย์ครับ1ใน5นี้คือสิ่งที่เราต้องเฝ้าระวังอคติตัวที่1 confirmation bias ครับ confirmation bias คืออคติที่ว่าด้วยการสนใจแต่สิ่งที่สอดคล้องกับความเชื่อของตัวเองยกตัวอย่างครับสมมุติผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งแล้วผมเวลาจะหาข้อมูลผมก็จะสนใจแต่ข้อมูลที่สอดคล้องกับความเชื่อของผมทำไมสิ่งนี้จึงเป็นปัญหาหากความเชื่อของคนส่วนใหญ่นั้นคือเรื่องของการเมืองหากความเชื่อส่วนใหญ่ของคนเหล่านั้นคือศาสนาหากความเชื่อส่วนใหญ่ของคนเหล่านั้นคือสิ่งที่ไม่สามารถตัดสินถึงความถูกผิดได้แต่มันอาจส่งผลร้ายในการเกิดความขัดแย้งมันจะเกิดอะไรขึ้นครับหากต่างฝ่ายต่างไม่ฟังซึ่งกันและกันเลยแถมยังเอาแต่เชื่อในสิ่งที่สอดคล้องกับตัวเองผลลัพธ์ที่ร้ายแรงที่สุดเท่าที่มันจะเกิดขึ้นได้คืออะไรรู้ไหมครับสงครามครับนี่คือผลลัพธ์จาก confirmation bias ครับถ้าให้ผมยกตัวอย่างครับผมน่าจะพูดเรื่องนี้ได้ยาวเลยแต่หนึ่งในตัวอย่างที่น่าสะเทือนใจที่สุดของศตวรรษโลกเลยแล้วกันก็คือในช่วงยุคกลางของฝั่งยุโรปครับในช่วงเวลานั้นครับด้วยความที่สถาบันทางศาสนามีอำนาจสูงมากเหนือกว่าเหตุและผลแล้วปัญหาของศาสนาในฝั่งนั้นก็คือมันถูกสร้างขึ้นโดยการตั้งต้นว่านี่คือความจริงสูงสุดไม่มีใครมาเปลี่ยนแปลงมันได้ถึงแม้ว่าโลกจะเปลี่ยนไปตลอดเวลาก็ตามจนกระทั่งจุดหนึ่งมีทฤษฎีสมคบคิดในเรื่องของแม่มดที่มีอาคมปรุงยาแล้วก็เอาคนไปบูชายันทำนั่นทำนี่ซึ่งทุกวันนี้เราเห็นภาพใช่ไหมครับว่าแม่มดมันไม่น่าจะมีอยู่จริงมันเป็นทฤษฎีที่บ้าระห่ำมากเลยแต่ถ้าเราเป็นคนในยุคนั้นครับมันมีแนวโน้มสูงมากที่เราจะเชื่อตามๆคนส่วนใหญ่และเราก็จะไปล่าแม่มดหรือถ้าแย่หน่อยเราก็คือคนที่ถูกล่าเสียเองปัญหาคืออะไรรู้ไหมครับเขาว่ากันว่านี่คือช่วงเวลาที่ยุโรปถูกแช่แข็งเลยนะครับไม่มีนวัตกรรมไม่มีวิวัฒนาการอะไรเลยเพราะเรื่องแม่มดเนี่ยแหละครับพอต่างฝ่ายต่างหาข้อมูลที่มาสอดคล้องกับความเชื่อของตัวเองผู้หญิงคนนี้ชอบปลีกวิเวกไปคนเดียว
เธอเป็นแม่มดแน่เลยทั้งที่ความจริงเธอก็อาจจะไปหาอย่างอื่นทำก็ได้ครับเธอแค่เบื่อเพราะเลยอยากปลีกวิเวกหรือบางทีเราเห็นคนคนหนึ่งไม่หลับไม่นอนตอนกลางคืนแล้วถ้าคนคนนั้นหรือคนที่เห็นเป็นคนที่มี confirmation bias สูงมากก็จะจินตนาการไปเลยผู้หญิงคนนี้จะต้องปรุงยาอยู่ในบ้านแน่ๆไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนและเมื่อการบอกเล่านี้มันถูกเล่าต่อๆกันไปคนจะเชื่อครับนี่คือ confirmation bias และเมื่อมีคนคนหนึ่งมีอคติยืนยันหรือมี confirmation bias แล้วถ้าหากคนเหล่านั้นทำการเล่าต่อๆกันไปเป็นเรื่องเล่าเป็นตำนานมันก็จะมาโดนอคติตัวที่สองก็คือ gullibility bias ครับอคติที่ว่าด้วยการเห็นหรือรับรู้สารใดซ้ำๆจนเชื่อว่าสิ่งนั้นเป็นจริงผมจะพูดข้อนี้สั้นๆเลยนะครับอะไรที่มนุษย์ได้ยินได้เห็นได้สัมผัสหรือรับรู้อินพุตเข้ามาบ่อยๆมนุษย์จะเชื่อครับข้อนี้เราโดนกันทุกคนครับยังจำในช่วงเวลาเด็กๆของพวกเราได้ไหมครับก็จะมีอินพุตหรือมีข้อมูลสารสนเทศต่างๆนานาเลยที่เข้ามาหาเราแล้วเราก็เจอสารสนเทศเหล่านั้นซ้ำๆซ้ำๆจนเราเชื่อว่ามันจะต้องเป็นจริงแต่เมื่อเราเติบโตขึ้นเรากลับได้เพิ่งมาเข้าใจว่ามันมีหลายสารสนเทศมากเลยที่มันไม่จริงแถมมันควรจะถูกลบล้างไปได้แล้วแต่ในเมื่อคนส่วนใหญ่ถูกอินพุตสิ่งเหล่านั้นเข้ามาบ่อยๆการจะเปลี่ยนแปลงมันก็ยากยิ่งกว่าเดิมเพราะมันไปโดน gullibility bias เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับต่อไปอคติตัวที่3 Dunning-Kruger effect ครับอคติที่ว่าด้วยคนที่มีข้อมูลน้อยมักจะเชื่อว่าตัวเองมีข้อมูลเยอะหรือมีความสามารถสูงในขณะที่คนที่รู้เยอะมีข้อมูลเยอะมักจะประเมินความสามารถของตัวเองต่ำกว่าปกติมันจะมีแผนภาพกราฟหนึ่งครับถ้าทุกท่านดูทุกท่านจะเข้าใจเลยเอาแบบนี้แล้วกันครับอาจจะเป็นเรื่องตลกหรือไม่ตลกก็ได้นะครับคุณผู้ฟังยังจำโมเมนต์ที่เราเรียนอะไรมาหมาดๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเรารู้สิ่งนี้แล้วเราเข้าใจสิ่งนี้แล้วเราพร้อมเอาไปใช้ร้อนวิชามากเลยแต่พอเรียนไปอีกสักพักหนึ่งกลับเริ่มรู้สึกเจียมตัวว่าจริงๆแล้วเราก็ยังไม่ได้รู้จริงนี่นาเคยไหมครับหรือคนรอบตัวของท่านก็ได้ครับคนที่รู้น้อยมีข้อมูลหรือศึกษาความรู้นั้นมาน้อยกลับบอกว่าตัวเองรู้เยอะแล้วก็มั่นใจมากเลยขอให้เข้าใจครับว่ามนุษย์มีอคติตัวนี้ครับ Dunning-Kruger effect อันนี้อาจจะไม่ใช่อคติโดยตรงแต่มันเป็นเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นวิธีแก้ง่ายนิดเดียวครับศึกษาและเติมความรู้ให้มากขึ้นครับอย่าเพิ่งมั่นใจในความรู้ของตัวเองแบบ100%แต่ในขณะเดียวกันหากคุณมีข้อมูลเยอะในระดับหนึ่งแล้วก็ขอให้เพิ่มความมั่นใจตามมาหน่อยเดี๋ยวได้ลงมือทำได้เจอผลลัพธ์ความมั่นใจนั้นก็จะเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมต่อไปครับอคติตัวที่4 The armchair quarterback หรือ armchair quarterback อคติที่ว่าด้วยผู้อยู่นอกสนามมักจะอวดเก่งกว่าคนที่อยู่ในสนามครับarmchair quarterback ครับลองคิดภาพแบบนี้ครับมีคนคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่ข้างสนามดูกีฬาอยู่แล้วคนที่นั่งข้างสนามคนนี้ก็จะบอกเลยว่าทำไมโค้ชไม่ทำแบบนั้นทำไมผู้เล่นคนนั้นไม่ทำแบบนั้นแบบนี้เหตุผลอะไรเขาถึงสามารถแนะนำได้ครับมีอยู่2ประเด็นที่1คนอยู่นอกสนามย่อมเห็นชัดกว่าคนที่อยู่ในสนามและประเด็นที่2คนที่อยู่นอกสนามไม่ได้เจอความกดดันเหมือนคนที่อยู่ในสนามดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกครับเวลาเราดูใครสักคนเชียร์มวยเชียร์กีฬาแล้วก็มักจะบอกเลยว่าทำไมไม่ทำแบบนั้นแบบนี้หรือถ้าเป็นในบริบทชีวิตประจำวันเราจะเห็นคนที่อยู่นอกสนามอวดอ้างความรู้ว่าทำไมคนนั้นไม่ทำแบบนั้นคนนั้นไม่ทำแบบนี้ถ้าเรื่องการเมืองท่านจะเห็นได้ชัดมากแต่ก็อย่าลืมครับ
สุดท้ายแล้วคนที่เขาอยู่ในสนามหรืออยู่หน้างานจริงๆเขาเจอทั้งความกดดันเขาเจอมุมมองที่มันมีจำกัดเพราะเขาหยุดกับเหตุการณ์ตรงหน้าเลยและก็จงระวังครับคนที่อยู่นอกสนามเมื่อเขาจะต้องเข้าไปจับการปฏิบัติการหรือไปลงมือทำจริงๆส่วนใหญ่จะทำได้ไม่เหมือนกับที่พูดเอาไว้นั่นเองเพราะเจ้าอาร์มแชร์ควอเตอร์แบ็กเอฟเฟกต์นี่เองครับต่อไปครับอคติตัวที่5 blaming bias อคติที่ว่าด้วยการกล่าวโทษผู้อื่นหากเอามนุษย์10 คนมาตั้งตรงหน้านะครับ8 คนจะมีอคติตัวนี้การกล่าวโทษผู้อื่นการกล่าวโทษผู้อื่นครับเป็นธรรมชาติทางสัญชาตญาณในการอยากปกป้องตัวเองเวลาเกิดปัญหาหรือเกิดวิกฤตในชีวิตเพราะสุดท้ายแล้วมันเป็นเรื่องของ The Gator เข้ามาขับเคลื่อนความคิดนั่นเองพูดได้ง่ายๆนะครับการที่เราจะเอาชนะ bias ตัวนี้ได้เราจะต้องระวังการกล่าวโทษผู้อื่นให้มากเข้าไว้ครับเพราะมันเป็นอคติที่ฉุดรั้งความสำเร็จของมนุษย์การกล่าวโทษผู้อื่นนั่นเองนี่คือเฟรมเวิร์กตัวที่1ครับว่าด้วยความไร้เหตุผลของมนุษย์และอคติที่เราต้องระวังเรามาดูเฟรมเวิร์กตัวที่2กันคุณผู้ฟังคิดว่าคนเรามีด้านมืดถูกต้องไหมครับจริงหรือไม่จริงครับมนุษย์ทุกคนมีด้านมืดครับและแน่นอนเขาก็มีด้านดีเพียงแค่ว่าปัญหาของเรามักจะเกิดขึ้นจากการที่เราไปโดนด้านมืดของมนุษย์เสียเป็นส่วนใหญ่ด้านดีของมนุษย์ครับมนุษย์มีความเมตตามนุษย์มีความรักมนุษย์มีความอยากร่วมมือและอยากแบ่งปันซึ่งกันและกันซึ่งเป็นเรื่องที่ดีครับขอให้ถนอมสิ่งเหล่านี้เอาไว้และในขณะเดียวกันก็ขอให้เตรียมพร้อมรับมือกับด้านมืดของมนุษย์และเมื่อท่านได้เจอด้านมืดเหล่านี้แล้วขอให้เข้าใจว่านี่คือธรรมชาติด้านมืดของมนุษย์ครับหากเราถอดหน้ากากด้านมืดเหล่านั้นออกมาจะมีด้านมืดอยู่7 อย่างที่เราจะต้องระวังในแง่มุมของจิตวิทยามนุษย์หากในชีวิตของเราครับมีคน7 ประเภทนี้อยู่ขอให้ท่านเข้าใจว่าท่านกำลังจะต้องรับมือกับ the dark side หรือด้านมืดโดยไม่รู้ตัวครับประเภทที่1 criticizer ผู้ชอบวิพากษ์วิจารณ์ชอบบ่นนั่นเองมนุษย์ประเภทนี้ครับจะไม่เคยกล่าวโทษตัวเองแต่จะกล่าวโทษผู้อื่นและกล่าวโทษถึงสถานการณ์ภายนอกโดยไม่เคยคิดจะรับผิดชอบด้วยตัวเองปัญหาของมนุษย์กลุ่มนี้ก็คือเขาจะทำให้ตัวเองเป็นผู้พร่ำบ่นและเขาจะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกเหมือนโดนดูดพลังงานไปด้วยหรือเขาจะพาคุณผู้ฟังมานั่งบ่นวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ไปด้วยและในขณะเดียวกันเวลาที่เสียไปก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยเพราะเอาแต่วิพากษ์วิจารณ์นั่นเองดีแต่พูดแต่ไม่ทำนั่นเองครับอันนี้คือด้านมืดด้านแรกที่เราต้องระวังว่าเราจะเป็นคนนั้นเสียเองและก็ระวังว่าเราจะตกไปอยู่กับคนรอบข้างประเภทนี้ประเภทที่2 the controller ครับผู้ชอบควบคุมบงการจริงๆแล้วด้านมืดประเภทนี้อันตรายมากนะครับทั้งกับตัวเราเองและกับตัวผู้อื่นคนที่มีความเป็น controller ก็คืออยากจะควบคุมให้คนนั้นทำในสิ่งที่เขาคาดหวังอยากจะให้ทุกสิ่งเป็นไปตามที่วางแผนเอาไว้และหากอะไรไม่เป็นไปตามแผนก็จะใช้ความเป็นเผด็จการในการใช้อารมณ์ใช้โทสะใช้คำพูดที่รุนแรงนี่คือ the controller แค่พูดก็รู้สึกว่าไม่อยากอยู่ใกล้แล้วถูกต้องไหมครับแต่จะเป็นอย่างไรครับหากบางทีเราก็เป็นเจ้าคนนี้นี่คือด้านมืดที่ต้องระวังครับการอยากที่จะควบคุมมักจะนำมาซึ่งปัญหาประเภทที่3 the victim ครับผู้เป็นเหยื่อคนประเภท the victim ครับสมมติคุณผู้ฟังไปเจอเขาอย่างแรกที่เขาจะส่งต่อบทสนทนามาก็คือการกล่าวถึงเหตุการณ์เลวร้ายในชีวิตตัวเองครับเนี่ยไปเจอเหตุการณ์นี้มาแย่มากเลยโอ้วันนี้รถติดเซ็งมากเลยโอ้วันนี้โดนเจ้านายด่าเซ็งมากเลยคนประเภทนี้แหละครับมักจะทำให้ตัวเองเป็นเหยื่อและมักจะเอาเรื่องราวเหล่านี้ไปเล่าให้กับคนรอบข้างหรือเล่าให้กับคุณผู้ฟังแรงขับเคลื่อนทางสัญชาตญาณของพวกเขาหรือแรงขับเคลื่อนทางโหมด The Gator ก็คือ
เขาอยากรู้สึกได้รับความสนใจแล้วการเอาเรื่องของความทุกข์มาเล่ามันทำให้เขารู้สึกว่าคนที่ฟังจะเป็นห่วงหรือใส่ใจเขาแต่ข้อเสียก็คือคนที่ฟังครับจะโดนดูดพลังไปด้วยผมเข้าใจดีเลยครับหากคุณผู้ฟังอยู่ใกล้คน The Victim ท่านจะรู้สึกเหนื่อยและก็ไม่อยากเจอเพราะถ้าเจอจะได้ฟังเรื่องอะไรก็ไม่รู้ที่มันชวนหดหู่มากเลยและก็ระวังว่าอย่าได้เป็นคนนั้นนะครับประเภทที่4ครับ The envious คนอิจฉาริษยานี่ก็คือด้านมืดของมนุษย์จงระวังคนที่ขี้อิจฉาไว้ครับและระวังว่าตัวเราจะเป็นคนอิจฉานั้นด้วยใน The Secret of Human Nature ที่เราพูดถึง Premium Content ผมแยกกฎตัวนี้ออกมาเป็นพาร์ทเดียวเลยนะครับเพราะหากเรามีตำแหน่งที่ใหญ่มีอำนาจคนประเภทนี้สามารถเล่นถึงชีวิตของเราได้ครับซึ่งตรงนี้ยาวมากนะครับแต่พูดง่ายๆก็คือระวังความอิจฉาของมนุษย์ให้ดีระวังให้มากๆครับและถ้าหากท่านอยากที่จะรู้เท่าทันสิ่งนี้ผมแนะนำให้เข้าไปดูใน Premium Content ได้เลยครับเดี๋ยวเราจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างเพราะนี่คือทั้งหมดของ The Secret of Human Nature ประเภทที่5ครับ Gossipper คนชอบซุบซิบนินทาคนประเภทนี้ครับจะเป็นคนที่ชอบเรียกร้องความสนใจด้วยการพูดถึงเรื่องราวที่ไม่ดีของผู้อื่นและแน่นอนว่าคนประเภทนี้มักจะก่อให้เกิดการแตกแยกในองค์กรหรือการแตกแยกในกลุ่มในระยะยาวแล้วความขัดแย้งจะเกิดขึ้นจากเจ้า The Gossiper ประเภทที่6ครับ Manipulator ผู้ชอบบงการโดยไม่สนว่าอีกฝ่ายจะต้องสูญเสียหรือเจ็บปวดอย่างไรมันคือบุคลิกภาพแบบ Machiavelli นั่นเองครับก็คือสามารถใช้งานผู้อื่นได้โดยไม่สนเลยว่าคนคนนั้นมีความรู้สึกนึกคิดอย่างไรซึ่งแน่นอนเราคงไม่อยากจะร่วมงานกับคนประเภทนี้จริงหรือไม่จริงครับและประเภทสุดท้ายครับประเภทนี้อาจจะครอบคลุมทั้งหมดเลย The Energy Drainer มนุษย์ดูดพลังจากประเภททั้งหมดที่กล่าวมาครับก็คือคนที่ดูดพลังแทบทั้งสิ้นใครที่คุณผู้ฟังอยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่าพลังหายรู้สึกหมดเรี่ยวแรงหมดกำลังใจทางเลือกที่ดีที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับหลีกเลี่ยงที่จะใช้เวลากับพวกเขานั่นเองมันก็ง่ายๆแค่นี้เองครับเรามีอำนาจในการควบคุมชีวิตกว่าที่เราคิดครับจบเรื่องเฟรมเวิร์กตัวที่2ครับ Unmark the Dark Side ปลดหน้ากากด้านมืดของมนุษย์ทีนี้เรารู้แล้วว่าบางครั้งมนุษย์ก็ไม่ได้มีเหตุผลขนาดนั้นเรารู้แล้วว่าบางทีมนุษย์ก็มีด้านมืดที่เราต้องเฝ้าระวังแล้วรับมืออย่างไรดีเราจะต้องมีทัศนคติแบบไหนถึงจะสามารถเก่งคนได้ก็จะมาที่เฟรมเวิร์กตัวที่3ครับ Effective Mindset to Deal with ว่าด้วยทัศนคติที่มีประสิทธิผลในการรับมือกับมนุษย์จะมีอยู่5ข้อครับหากคุณผู้ฟังเอา5ข้อนี้ไปใช้ท่านจะเข้าใจมนุษย์มากขึ้นท่านจะโกรธยากขึ้นท่านจะมีสติมากขึ้นในการควบคุมตัวเองและทำความเข้าใจคนที่กำลังสนทนากับท่าน Mindset ที่1การต่อต้านมาจากการสื่อสารที่ไร้ประสิทธิผลครับข้อนี้คือการที่เรารับบทเป็นคอสหรือเป็นต้นเหตุของทุกเรื่องเลยนะครับยกตัวอย่างครับสมมติคุณผู้ฟังไปพูดคุยหรือแนะนำใครหรือสอนใครและเขาต่อต้านกลับมาต้นเหตุปัญหาจริงๆไม่ใช่ว่าคนคนนั้นไม่ดีหรือหัวดื้อแต่เป็นเพราะการสื่อสารของเราต่างหากที่มันไม่มีประสิทธิภาพในการเชื่อมต่อกับอีกฝ่ายคุณผู้ฟังเคยแนะนำหรือสอนใครแล้วเขาต่อต้านกลับมาไหมครับคุณผู้ฟังเคยสนทนากับใครแล้วรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยยอมรับเราไหมครับถ้าผมพูดสิ่งต่อไปนี้ซึ่งมันเป็นความจริงท่านจะยอมรับได้ไหมครับต้นเหตุทั้งหมดมาจากเราครับหากเราโดนไม่ชอบหากเราโดนเกลียดหากเราโดนนินทาต้นเหตุทั้งหมดก็มาจากเราครับ
และต้นเหตุที่มาจากเราก็คือการสื่อสารที่ไม่มีประสิทธิภาพของตัวเราเองนั่นเองครับมันอาจจะฟังดูเจ็บปวดครับแต่มันคือความจริงข้อนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากนะครับในการรับมือกับมนุษย์ข้อที่2 connect before content ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยไม่ว่าจะเป็นการสานสัมพันธ์กับมนุษย์ในแง่มุมใดก็ตามเชื่อมต่อกับอีกฝ่ายก่อนที่จะพูดคุยในเรื่องที่เป็นเหตุเป็นผลยกตัวอย่างแล้วกันครับสมมุติหากผมอยากจะแนะนำใครหรืออยากจะให้คำแนะนำคำปรึกษาเพื่อที่จะทำให้เขาแก้ปัญหาการที่อยู่ดีๆผมไปให้คำแนะนำเขาเลยส่วนใหญ่นะครับเขาจะไม่ฟังแต่วิธีการที่ผมจะแนะนำให้เกิดประสิทธิผลมากที่สุดผมก็จะต้องถามก่อนว่าเขามีความเป็นมาอย่างไรรู้สึกอย่างไรคิดอะไรอยู่และทำไมอยากจะแก้ปัญหานี้นี่คือการคอนเนคครับเชื่อมต่อซึ่งกันและกันก่อนและหลังจากนั้นผมก็อาจจะพอให้คำแนะนำได้บ้างและเขาก็จะฟังผมด้วยเพราะผมคอนเนคไปแล้วแต่ถ้าอยู่ดีๆครับผมไม่คอนเนคอะไรกับเขาเลยแล้วไปสั่งสอนไปชี้นำเขาไม่เกิดผลครับเขาจะต่อต้านข้อนี้เหมือนบางทีเราจะเข้าใจครับแต่ยังจำช่วงเวลาที่เราไปปรึกษาอะไรใครแล้วเราพูดนิดเดียวเองแล้วเขาก็ให้คำแนะนำมาเลยและส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยทำด้วยเพราะอะไรครับเพราะมันไม่เกิดการคอนเนคกันก่อนแนวความคิดที่3 everyone have resources for their success ทุกคนมีทรัพยากรสำหรับความสำเร็จของตัวเองอยู่แล้วครับมนุษย์ทุกคนในโลกนี้นะครับตัวคุณผู้ฟังด้วยตัวผมด้วยเราทุกคนมีทรัพยากรทุกอย่างในการที่จะทำให้ตัวเราประสบความสำเร็จครับเรามีทรัพยากรเหล่านั้นอยู่แล้วครับทรัพยากรเหล่านั้นคือความคิดคำพูดบุคลิกของท่านการเรียนรู้ซึ่งตอนนี้ท่านก็กำลังสร้างทรัพยากรให้ตัวเองเพิ่มขึ้นแต่ถึงอย่างไรก็ตามเราทุกคนเข้าถึงทรัพยากรได้ทั้งหมดครับคนบางคนแล้วกันครับอาจจะคิดว่าหากอยากประสบความสำเร็จต้องมีเงินทุนเขาก็เลยสนใจแต่เงินทุนสนใจแต่สิ่งที่ตัวเองยังไม่มีในขณะที่หากมองดูดีๆหากเขามีความคิดมีวิสัยทัศน์มีการเรียนรู้เขาอาจจะใช้สิ่งเหล่านั้นสร้างเงินทุนขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องรอให้เงินทุนเข้ามาหาเขาก่อนเขามีทรัพยากรทุกอย่างอยู่แล้วครับในการที่จะสร้างความสำเร็จแนวความคิดที่4หากคนคนหนึ่งทำให้ท่านไม่พอใจหากคนคนหนึ่งไม่ประสบความสำเร็จล้มเหลวและท่านก็ไม่เข้าใจว่าเขาเป็นเพราะอะไรขอให้เอาประโยคนี้ท่องไว้ให้ขึ้นใจเลยครับทุกๆคนล้วนทำเต็มที่ที่สุดแล้วในทรัพยากรที่เขามีข้อนี้คือส่วนที่สำคัญครับคนทุกคนล้วนทำเต็มที่เสมอเท่าที่เขามีทรัพยากรเหล่านั้นทรัพยากรเหล่านั้นอาจจะอยู่ในรูปแบบของความรู้ความคิดยกตัวอย่างหากคนคนนี้มีความรู้อีกแบบหนึ่งเขาก็อาจจะไม่ทำอะไรแบบเดิมแต่เพราะเขามีความรู้แบบนี้มีความเชื่อแบบนี้เขาก็เลยทำสิ่งนี้เขาทำเต็มที่แล้วในทรัพยากรที่เขามีหากมีใครมาวิพากษ์วิจารณ์ท่านและเขาก็ดีแต่พูดเขาก็ทำเต็มที่แหละครับเพราะเขาไม่รู้ว่าเขาจะสร้างความสำเร็จอย่างไรเขาไม่ได้มีชุดความรู้ใหม่ๆอัปเดตให้ตัวเองเพราะถ้าเขามีความรู้ใหม่ๆมีความเชื่อใหม่ๆมีประสบการณ์ใหม่ๆเขาก็คงจะไม่มานั่งวิพากษ์วิจารณ์เราแต่เพราะทรัพยากรเขามีแค่นั้นนั่นเองครับเขาเลยทำได้แค่นี้แต่ถ้าเขามีทรัพยากรเพิ่มขึ้นเขาก็จะเปลี่ยนไปจากเดิมเราก็เช่นกันครับผลลัพธ์ในชีวิตของเราในทุกวันนี้มันก็เกิดขึ้นเต็มที่แล้วครับเท่าที่ทรัพยากรที่เรามีคำถามก็คือแล้วเราจะเพิ่มทรัพยากรเหล่านั้นได้อย่างไรหนึ่งในวิธีที่สำคัญทรงพลังและมีอิทธิพลกับชีวิตในระยะยาวมากที่สุด
ก็คือการเรียนรู้และการศึกษานี่เองครับอย่างที่ทุกท่านทำอยู่ตอนนี้ก็คือการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวเองมันก็คือการเพิ่มทรัพยากรและเมื่อทรัพยากรเพิ่มขึ้นชีวิตท่านก็ไม่เหมือนเดิมจริงหรือไม่จริงครับนี่แหละครับทุกคนล้วนทำเต็มที่แล้วในทรัพยากรที่เขามีข้อสุดท้ายครับทัศนคติในการดีลกับมนุษย์การฟังคือกฎทองคำของการคอนเนคกับคนครับ Real listening is the golden key การฟังจริงๆนะครับยากกว่าการพูดยากกว่าการให้คำแนะนำยากมากๆเป็นส่วนที่ต้องฝึกครับและแน่นอนว่าหากเราต้องฝึกฝนเรื่องการฟังการปฏิสัมพันธ์เพียงแค่คลิปเดียวอาจจะไม่ได้ก่อให้เกิดผลการเปลี่ยนแปลงมันจะต้องฝึกนั่นเองครับอันนี้ก็คือเรื่องของเฟรมเวิร์กตัวที่ 4 mindset ในการรับมือกับธรรมชาติหรือทางจิตวิทยาของมนุษย์ทีนี้เรามาดูเฟรมเวิร์กตัวสุดท้ายครับ on breaking down the ego มนุษย์ทุกคนมีอีโก้ใช่ไหมครับเปรียบเสมือนกำแพงที่กั้นจิตสำนึกระหว่างกันและกันจะเป็นอย่างไรครับหากผมบอกท่านว่ามันจะมีเฟรมเวิร์กอยู่ตัวหนึ่งมี5ขั้นตอนหากท่านใช้5ขั้นตอนนี้ไม่ว่าท่านจะเป็นใครท่านสามารถทะลุกำแพงอีโก้นั้นไปได้เลยลิก้าโมเดลครับนี่คือสิ่งที่เราได้พูดถึงไว้ใน The Secret of Human Nature ลิก้าโมเดลคือรูปแบบกระบวนการในการใช้จิตวิทยาเพื่อเชื่อมหรือ connect กับคนคนหนึ่งซึ่ง5กระบวนการนี้มันสำคัญมากมันเริ่มต้นมาตั้งแต่การฟังไปจนถึงการสร้างความเชื่อมโยงซึ่งกันและกันมันเลยเป็นรูปแบบลิก้าครับถูกแบ่งออกมา5ตัวซึ่งตรงนี้เราสามารถทำคลิปแยกอีกคลิปได้เลยคุณผู้ฟังจะได้เรียนเต็มที่จริงๆเข้าถึงทุกกลเม็ดใน The Secret of Human Nature ใน Premium Content ของพวกเราและนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง Masterpiece ที่เราภาคภูมิใจนำเสนอมากครับเราได้ทำเอาไว้ในช่วงประมาณปี 2024 และแน่นอนว่าหากทุกท่านเก่งคนเพดานความสำเร็จของท่านมันจะไม่จำกัดครับเพราะท่านสามารถเอาศักยภาพของผู้อื่นมาสร้างความร่วมมือให้เป็นผลลัพธ์ที่มันใหญ่กว่าเดิมได้และทั้งหมดนั้นเราได้ทำจัดเตรียมไว้ทุกท่านเรียบร้อยแล้วครับและนี่คือคำตอบครับหากต้องเอา The Secret of Human Nature มาสรุปสั้นๆมันจะออกมาเป็นอย่างไร4เฟรมเวิร์กนี้คือพื้นฐานแล้วกันครับแต่ถ้าอยากจะ Advance ยังไงก็ต้องดูใน The Secret of Human Nature ครับเดี๋ยวพวกเราจะวางลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเงิน399 บาทที่ท่านจ่ายไปท่านไม่ได้ซื้อไปแค่คอนเทนต์ครับท่านซื้อศักยภาพท่านซื้อความสำเร็จท่านซื้อการทลายทุกขีดจำกัดในชีวิตของท่านจากการเก่งคนครับสามารถติดตามได้ตั้งแต่วันนี้ครับและในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับเป็นเกียรติมากที่มีโอกาสได้มาเรียนรู้เรื่องของ The Human Nature ด้วยกันนะครับในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทางผู้ร่วมงาน The Library เลยและตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ